ทุกคนมันเลยฉากอะ เหมือนหลอกแต่แบบได้อยู่อะติกินแบบลูกตาเยลลี่อะไรเงี้ยขอคนละ1 ไลน์นะครับถ้าได้ไลน์เยอะๆเนี่ยติจะไปซื้อลูกตาเยลลี่ของจริงมากินนะครับเพราะว่ามันราคาแพงเนาะแต่ขันติสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับคลิปนี้นะครับทุกคนหน้าทุกคนตอนนี้โอ้อลังการมากนะครับมีทั้งลูกตานะครับนี่ลูกตาอยู่แล้วก็มีนิ้วกินได้เป็นนิ้วแบบนิ้วแม่มดอ่ะมีกระดูกด้วยเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันจะกินได้จริงไหมหรือยังไงเนาะแล้วก็นี่ครับนี่สมองเป็นเค้กสมองนะครับนี่อันนี้ตีสั่งทำจากร้าน Sugar Priest นะครับนี่เป็นร้านทำแบบเค้กคาเฟ่นะครับมีอาหารมากมายรีวิวให้ด้วย นี่ทุกคนคลิปนี้เนี่ยติก็จะมากินเค้กสมองประลองบรรยายความเราต้องทำให้เหมือนแบบให้เป็นผีนิดนึงนะนี่นะครับเดี๋ยวติก็จะแต่งสดกันตรงนี้ให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยนี่อันนี้ไม่ใช่น้ำแดงนะครับอันนี้จะเป็นสำหรับแต่งหน้าวันฮาโลวีนโดยเฉพาะเลยไม่ฉีกอะร้องไห้นิดนึงร้องไห้โอเคให้หยดกลัวตัวเองไม่ได้ร้องไห้เพราะอะไรไม่ได้เสียใจอะไรกูเป็นแบบผีปักฉี่ปากต้องแดงๆแล้วติจะเผลอกินไปไหมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะปอบแล้วล่ะตอนเนี้ย ทุกคนเหมือนปอบแล้วตอนนี้มันไม่ได้ดูน่ากลัวมันดูตลกเลยนะครับคลิปนี้ที่บอกเลยว่ามีสอนทำใครดูคลิปนี้จบรู้แน่นอนนะครับเพราะติจะแทรกช่วงสอนทำมาระหว่างกินนะครับฉะนั้นติจะสอนทำอะไรบ้างติจะสอนทำลูกตานะครับแล้วก็นิ้วมือกินได้นะครับเดี๋ยวสอนทำ2 อย่างนี้เนาะส่วนอันนี้ติทำไม่ได้มันยากเกินนะครับถ้าใครชอบความแบบแปลกใหม่แบบนี้อยากให้ติกินแบบลูกตาเยลลี่อะไรเงี้ยขอคนละ1 ไลน์นะครับถ้าได้ไลน์เยอะๆเนี่ยติจะไปซื้อลูกตาเยลลี่ของจริงมากินนะครับเพราะว่ามันราคาแพงเนาะแต่อันนี้มันไม่ใช่ลูกตาเยลลี่นะมันเป็นลูกตาที่ติทำขึ้นมาเองซึ่งก็เหมือนมากๆนะครับไม่เราจะลองมากินลูกตากันก็เลยนะครับมาหวานลูกตามนุษย์นี่มันช่างอร่อยจริงทุกคนมันเลยฉากอะสรุปนี่คือคลิปฮาโลวีนหรือคลิปฮามากินเค้กสมองกันครับเรามาลองชิมเค้กสมองกันว่ารสชาติเค้กสมองมันจะน่ากินขนาดไหนตรงว้าวปาโต้ครีมมาแล้วนี่สมองเด็กอนุบาลดูเด็กยังรู้ได้ว่ามันคือเค้กแต่ว่ามันอร่อยนะนี่ถ้าไม่ใช่หน้าตาสมองนี่โคตรอร่อยแต่นี่มันก็อร่อยอยู่แล้วอะนี่อันนี้เขาให้แยมสตรอเบอรี่นะตีใส่แบบสีผสมอาหารลงไปด้วยราดกินไปใครที่อยากดูวิธีทำนะรออีกแป๊บหนึ่งนะนิ้วได้แบบหนอนมาด้วยผมขำหน้าตัวเองทุเรศมากข้ากินนิ่มสมองข้าจะได้ฉลาดเพราะปกติข้าไม่ฉลาดว้านิ้วขาดยังไม่ทันกินเลย
มากินนิ้วด้วยกันไหมจ๊ะกินเล็บก่อนจุ่มสิจ๊ะไม่เยิ้มนี่โคตรเหมือนเริ่มกลัวแล้วแต่เขาเป็นผีเขาไม่กลัวคุยคนเดียวบ้าหรือเปล่าวะมือกระดูกกึ่งเพราะกินเนื้อจริงๆได้กินนิ้วคนทุกคนเคยรู้สึกเอียนไหมครับที่รู้สึกว่าติดเริ่มกลัวตัวเองช้อนไปไหนอ๋ออยู่นี่แบบลาดอย่างเยิ้มให้น้ำเลือดมันเจิงน้องๆกับเยิบสมองแบบนี้หวานอร่อยทำยังไงไปดูวิธีทำกันเลยครับมาครับมาเริ่มทำกันเลยนะครับนี่นะครับทุกคนด้านหน้าที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ดินน้ำมันนะทุกคนมันกินได้เพราะมันคือน้ำตาลป้าหรือฟองดองนั่นเองครับสำหรับคนที่ทำขนมเค้กนะครับเป็นหมึกสีผสมอาหารนะครับหลายคนอยากให้ติกินเยลลี่ลูกตานะครับขอกดไลค์เยอะๆเลยติจะได้ไปซื้อมากินเยอะๆเพราะว่าราคามันแพงนะครับแล้วก็นี้นิ้วมือปลอมนะครับเดี๋ยวจะทำนิ้วมือกินได้ด้วยนะครับนี่นะครับจะเป็นแป้งข้าวโพดสีขาวก่อนนะครับอันนี้เนี่ยติจะทำลูกตาให้ทุกคนดูก่อนนะว่าลูกตาเนี่ยมันทำยังไงให้เป็นกลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ไม้นวดนะครับใช้ไม่ใช่เข้าใจว่าเรียกว่าไม้กลึงนะครับกลึงเขาไปแบบนี้นะครับเอามาวางนะครับทุกคนประกบแบบนี้ฟับปั๊บเรียกไปลงไปนะแบบหุ้มอะครับแล้วเราก็หุ้มห่อเขานะครับอันนี้จะทำเป็นตาแดงนะให้เหมือนแบบตัวนี้ของเขาเลยเดี๋ยววางตัวนี้ให้ดูนี่ลงไปแล้วคนบอกมันจะเหมือนได้ยังไงเราก็คว่ำไงครับแล้วก็กลึงแบบนี้พอกลึงแบบนี้เนี่ยมันจะเนียนครับแล้วมันก็จะเรียบร้อยดูดิและเหมือนปั้นดินน้ำมันเลยทุกคนแต่ว่าเป็นแบบกินได้เท็กเจอร์เราต้องทำเท็กเจอร์แบบลายตาวาดสิครับมันจะยากอะไรแต่อาจจะยังไม่ถนัดนะเดี๋ยวติวาดให้ดูตรงนี้นะวันหลังติมาโชว์กินลูกตาโดยที่แบบอย่างนี้รอเล่นเดี๋ยววันหลังติซื้อเยลลี่ลูกตามานะครับขอไลค์เยอะๆหน่อยจะได้มีตังค์ไปซื้อมันเกี่ยวไหมไลค์ไม่ได้ตังค์นะนี่เหมือนไหมไม่เหมือนหรอกแต่แบบได้อยู่ที่มีกระดูกจริงๆนะครับซึ่งเป็นกระดูกไก่ตลกไหมเอากระดูกจริงมาอันนี้ก็แล้วกันมันเล็กดีกระดูกไก่นะครับเราจะต้องทำให้มันเหมือนไงมาหุ้มกับแบบนี้นะครับเหมือนเป็นแบบกระดูกนะครับหุ้มเป็นนิ้วไปแบบนี้โดยม้วนนะครับม้วนเรียบร้อยเหมือนไหมเนี่ยครับเนี่ยให้มันมีความเรียบเนียนนะให้มีความเรียบเนียนนะขั้นตอนนี้นะครับจะต้องใช้จินตนาการสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ม้วนมัดนะครับเป็นเล็บตรงนี้นะช่วยว้าวมันดูน่ากลัวมากโอเคเสร็จแล้วนะครับและนี่นะครับก็คือการทำตาและนิ้วมือกินได้นะครับไม่รอช้าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันกินต่อกันเลยครับมากินลูกตากินได้กันครับอร่อยมากบอกเลยหวานรสช็อกโกแลตจะกินกระดูกนี้ให้ดูนะ
แต่ไม่เป็นไรนะอย่าดราม่านะครับวันนี้เป็นฮาโลวีนเนาะตีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลังเทศกาลฮาโลวีนนี้นะครับแล้วก็ใครที่กลัวผีก็ถ้าเราไม่ทำผิดถ้าเราเป็นคนดีไม่ต้องไปกวนนะครับเขาจะไม่ทำร้ายเราเขาจะปกป้องเราด้วยซ้ำนะครับคลิปนี้ตีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย